บ่าววีเจอพายุซัดเวทีถล่มรถตู้พังแต่ใจสู้พร้อมลุยงานต่อไม่หวั่นช่วงนี้หลายพื้นที่ได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อนรวมถึงบ่าววีอาสยามที่เพิ่งโพสต์ภาพเหตุการณ์ระทึกขณะกำลังซาวด์เช็คที่งานจังหวัดราชบุรีโครงสร้างเวทีพังลงมาทับรถตู้และเครื่องดนตรีจนเสียหายเจ้าตัวโพสต์ข้อความว่าขอให้ทุกคนปลอดภัยรถผมกับเครื่องดนตรีโดนเต็มๆแต่ทีมงานปลอดภัยก็ดีใจที่สุดความเสียหายค่อยมาว่ากันสู้ๆหลังจากนั้นยังอัปเดตเพิ่มเติมว่าเจอเจ้าภาพแบบนี้ถึงไหนถึงการดูแลให้หมดคืนนี้จัดต่อหัวใจคุณได้ผมก็สู้มาโพธารามเจอกันครับ